คุณผู้ชมครับลองจินตนาการภาพนะครับนักล่าที่น่ากลัวที่สุดในมหาสมุทรฟันแหลมๆครีบหลังโผล่พ้นน้ำเพลงจอร์จลอยละเลยติดดึดดึดดึด น่ากลัวจริงค่ะ แต่คุณเชื่อไหมคะว่าเจ้าเพชฌฆาตหน้าโหดที่คุณเพิ่งนึกถึงเนี่ยบางทีมันก็ต้องยอมถอยให้กับสัตว์หน้าตาบ้องแบ้วยิ้มเก่งแถมชอบว่ายน้ำโชว์ตัวตามสวนน้ำอย่างโลมานะคะ ฮะเดี๋ยวนะครับโลมาเนี่ยนะตัวนุ่มนิ่มน่ารักเนี่ยจะไปสู้อะไรกับฉลามได้ล่ะฉลามในเครื่องจักรสังหารเลยนะกัดทีเดียวขาดครึ่งเลยนั่นคือสิ่งที่เราโดนการตลาดหลอกตามมาตลอดแหละค่ะ เพราะในความจริงแล้วภายใต้รอยยิ้มนั้นโลมาคือหน่วยรบพิเศษของท้องทะเลที่มีครบทั้งมันสมอง ความเร็ว และอาวุธลับที่ฉลามยังต้องผวาเลยนะคะ โหพูดซะผมนึกภาพไม่ออกเลยหน่วยรบพิเศษโลมาเนี่ยแหละครับค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมฉลามถึงต้องคิดหนักก่อนจะงับโลมา และความลับเรื่องวิชาหยุดชีพที่โลมาใช้จัดการฉลามคืออะไร วันนี้ Zero to Know จะพาไปดำดิ่งสู่สังเวียนเดือดใต้สมุทรที่ผลลัพธ์อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดค่ะ โอเคเข้าเรื่องเลยนะคุณผมยังคาใจไม่หายเลยคือเข้าใจนะว่าโลมาฉลาดแต่ในธรรมชาตินี่มันคือเกมใครดีใครอยู่ไม่ใช่เหรอครับถ้าเจอกันจริงๆโลมาจะเอาอะไรไปรอด อืมก่อนจะไปถึงฉากบู๊นะคะ เรามาดูวิธีคิดของพวกมันก่อนดีกว่า มีงานวิจัยคลาสสิกที่อ่าวชาร์กเบย์ประเทศออสเตรเลียที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาพบว่าโลมาเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตล่องลอยไปวันๆหรอกนะ แต่พวกมันวางแผนชีวิตเหมือนนักเล่นหุ้นเลยละค่ะ ยังไงฮะมีพอร์ตความเสี่ยงด้วยเหรอคล้ายๆแบบนั้นค่ะ คือที่อ่าวชาร์กเบย์เนี่ยเขาแบ่งพื้นที่เป็น2โซน โซนแรกคือน้ำตื้นที่มีหญ้าทะเล ตรงนี้ปลาเยอะมากเหมือนไลน์บุฟเฟ่ต์โรงแรมหรูเลยนะคะ โอ้ฟังดูดีนะงั้นโลมาก็ควรไปสิงอยู่ตรงนั้นสิกินไม่อั้นเลยปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เพราะไลน์บุฟเฟ่ตรงนี้ ดันเป็นที่ที่ฉลามเสือหรือไทเกอร์ชาร์กชอบมาเดินตรวจงานลาดตระเวนเหมือนกันพอดี อ๋อคืออาหารตาแตกแต่ความตายก็รออยู่แค่เอื้อมนี่นา ถูกต้องค่ะ ส่วนอีกโซนคือร่องน้ำลึก อาหารน้อยกว่า หากินยากกว่า แต่ปลอดภัยจากฉลามมากกว่าเยอะ นักวิจัยเขาเลยเจอสิ่งที่เรียกว่า food safety trade-off ค่ะ คือโลมาต้องชั่งใจตลอดเวลาระหว่างกินให้อิ่มท้องกับรักษาชีวิตให้รอด เหมือนเราต้องเลือกว่าจะไปกินบุฟเฟ่ร้านเด็ดแต่ต้องเดินผ่านดงนักเลงหรือจะกินข้าวไข่เจียวเหงาๆแต่ปลอดภัยอยู่บ้านงั้นเหรอครับเปรียบเทียบซะเห็นภาพเลยค่ะ เพราะในความจริงแล้ว พวกมันมีพฤติกรรมแบบ risk averse หรือการระวังภัยไว้ก่อนแบบเข้มข้นมากเลยค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะครับขยายความคำนี้หน่อย risk averse คืออะไรฮะมีปีหนึ่งค่ะ เป็นการทดลองโดยธรรมชาติ คือปีนั้นน้ำยังอุ่นอยู่ แต่อากาศแปรปรวนทำให้ฉลามเสือมีน้อยมากเลยนะคะ ตามตรรกะแล้วโลมาน่าจะแห่กันไปกินบุฟเฟ่น้ำตื้นใช่ไหมคะ ก็ควรจะเป็นงั้นนะทางสะดวกแล้วนี่แต่เปล่าเลยค่ะ โลมาส่วนใหญ่ยังคงหลีกเลี่ยงน้ำตื้นอยู่ดี เหมือนพวกมันจำฝังใจว่าพื้นที่ตรงนี้เคยอันตราย ฉันไม่เสี่ยงดีกว่า ยอมกินน้อยหน่อยแต่ชัวร์ โอ้โหนี่มันสายเพลย์เซฟตัวแท้เลยนะครับเนี่ยเหมือนคนเคยโดนหลอกกดลิงก์ดูดเงินพอมือถือเด้งอะไรมาก็ระแวงไปหมดแล้วครับ ประมาณนั้นเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลานอนพักผ่อนนี่คือกฎเหล็กเลย โลมาจะไปลอยตัวพักในโซนน้ำลึกเท่านั้น และจะรวมฝูงให้ใหญ่ขึ้น เพื่อช่วยกันเป็นหูเป็นตา นี่คือด่านแรกที่ทำให้ฉลามกินโลมายากมาก เพราะโลมาไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยงตั้งแต่แรกแล้วค่ะ โอเค ยอมรับเรื่องความฉลาดในการวางแผนนะครับ แต่โลกความจริงมันโหดร้ายนะคุณ สมมุติถ้าดวงสวยจริงๆ จะเอ๋กันกลางทาง ฉลามมันอาวุธครบมือเลยนะ ผิวหนังก็สากเหมือนกระดาษทราย ฟันก็คมกริบ โลมาจะเอาอะไรไปสู้ ตรงนี้แหละค่ะที่วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เข้ามาทำงาน คุณรู้ไหมคะว่าทำไมโลมาถึงว่ายน้ำหนีฉลามได้ ก็มันว่ายเร็ว ไม่ใช่แค่เร็วค่ะ แต่คืออัตราเร่งหรือ acceleration นี่แหละ มีงานวิจัยที่เขาติดกล้องและเซ็นเซอร์กับโลมาพบตัวเลขที่น่าตกใจมากเลยนะคะ โลมาสามารถเร่งความเร็วจาก 5 เมตรต่อวินาทีพุ่งไปเป็น 8.7 เมตรต่อวินาที ได้ภายในเวลาแค่ 0.7 วินาทีเท่านั้น ฮะ 0.7 วินาที นี่มันเร็วกว่ากระพริบตาอีกนะครับ เหมือนรถสปอร์ตที่แตะคันเร่งปุ๊บหลังติดเบาะปั๊บเลย
ใช่ค่ะ และที่พีคกว่าคือมันใช้การตวัดหางแค่ประมาณ 2.5 ครั้งเท่านั้นเอง ในทางชีวกลศาสตร์เขาอธิบายว่าจังหวะ downstroke หรือตวัดหางลง คือจังหวะระเบิดพลัง กล้ามเนื้อทั้งหมดจะส่งแรงถีบน้ำมหาศาลทำให้พุ่งตัวหนีฉลามได้ทันทีที่รู้ตัวค่ะ แต่ฉลามก็ว่ายเร็วไม่ใช่เหรอครับจรวดทางเรียบเลยนะนั่น ใช่ค่ะ ฉลามเร็วมากในทางตรงจริงๆ แต่จุดตายของฉลามคือหางค่ะ คุณลองนึกภาพหางฉลามนะคะ มันเป็นแนวตั้งหรือ vertical เวลาว่ายมันต้องสายซ้ายขวา เหมือนงูเลื้อยไปมาใช่ไหมคะ นึกออกดุกดิกซ้ายขวาใช่ไหม นั่นแหละค่ะ มันทำให้ฉลามเหมือนรถบรรทุก คือแรงดีทางตรงไว แต่จะเลี้ยวทีต้องตีวงกว้าง ตัดภาพมาที่โลมา หางเป็นแนวนอนหรือ horizontal ตีขึ้นตีลง นี่คือโครงสร้างแบบเครื่องบินเจ็ตหรือรถ F1 ค่ะ มันทำให้โลมาสามารถหักเลี้ยวฉกาจเปลี่ยนระดับความลึก ดิ่งลงหรือพุ่งขึ้นได้ในเสี้ยววินาที อ๋อ คือถ้าวิ่งแข่งกันทางตรง ฉลามอาจจะสูสี แต่ถ้าวิ่งไล่จับกันแบบซิกแซกโลมากินขาใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ เหมือนเอารถเมย์มาไล่จับมอเตอร์ไซค์วิบาก ยังไงความคล่องตัวโลมาก็เหนือชั้นกว่าแน่ๆ โอเค ความพริ้วให้ผ่าน แต่ถ้าหนีไม่พ้นล่ะ ต้องบวกกันจริงๆ โลมามีอาวุธอะไร ผมเห็นมีแต่จมูกนุ่มๆ น่ารักแม่ อย่าให้รูปลักษณ์หลอกตาค่ะ ที่จมูกที่ยื่นๆออกมาหรือที่เรียกว่า rostrum เนี่ย จริงๆ แล้วมันคือกระบองกระดูกแข็งเกรด A เลยนะคะ จริงดิ ผมนึกว่านุ่มๆ เหมือนยางลบซะ แข็งโป๊กเลยค่ะ และในขณะที่ท้องของฉลามเป็นกระดูกอ่อนนิ่มๆ ลองจินตนาการดูนะคะ โลมาเร่งความเร็วเต็มที่ แล้วเอาจมูกกระดูกแข็งพุ่งชน หรือแรมเข้าที่ท้องหรือเหงือกของฉลาม อุ้ยจุกแทนเลย ไม่ใช่แค่จุกค่ะ แรงกระแทกขนาดนั้นทำให้อวัยวะภายในฉลามฉีกขาดหรือถึงตายได้เลยนะคะ เขาเรียกว่ายุทธวิธี battering ram หรือกระทุ้งประตูเมืองค่ะ โหดร้าย นี่มันนักล่าเลือดเย็นชัดๆ ไม่น่าหล่าฉลามถึงไม่อยากยุ่ง ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ สิ่งที่น่ากลัวกว่าอาวุธคือแก๊งมาเฟียค่ะ โลมาไม่ค่อยฉายเดี่ยว พวกเขาอยู่เป็นฝูงหรือพอร์ตและมีการใช้คลื่นเสียง echolocation หรือโซน่าสื่อสารกันตลอดเวลา เวลาเจอฉลามเข้ามาป้วนเปี้ยน โลมาจะใช้ระบบ mobbing หรือการรุมค่ะ เรียกว่าสามัคคีคือพลังค่ะ พวกเขาจะว่ายวนล้อมหน้าล้อมหลังฉลาม สลับกันพุ่งเข้าไปชน หรือใช้คลื่นเสียงรบกวนประสาทสัมผัสฉลามจนฉลามงงไปหมด คุณลองคิดดูสิคะ คุณเป็นฉลามตัวเดียว หิวก็หิว แต่ต้องมาเจอหน่วยรบพิเศษ 8-10 ตัวที่ทั้งเร็ว ทั้งคล่อง ทั้งฉลาด และมีอาวุธชนจุดอ่อน คุณว่าจะทำยังไงคะ เป็นผมก็ไปหากินที่อื่นดีกว่าครับ ไม่คุ้มเจ็บตัวจริง แต่เดี๋ยวก่อนคุณที่เล่ามาเนี่ยคือโลมาทั่วไป แต่เรื่องนี้ยังมีจุดพีคกว่านั้นอีกนะคะ เพราะในตระกูลโลมามีพี่ใหญ่อยู่ตัวหนึ่งที่ทำให้แม้แต่ฉลามขาวหรือเกรทไวท์ที่ว่าแน่ ยังต้องว่ายหนีหางจุกตูดเลยค่ะ ๆ เฮ้ย ใครจะกล้าหือกับฉลามขาว รู้จักวานเพชฌฆาตหรือออก้าไหมคะ อ๋อ เจ้าชามู ขาวดำ เดี๋ยวนะครับ ออก้านี่นับเป็นโลมาเหรอฮะ ใช่ค่ะ ในทางอนุกรมวิทยา ออก้าคือโลมาขนาดใหญ่ที่สุด หรือ King of Dolphins และนี่คือนักล่าฉลามตัวจริงค่ะ ออก้ามีท่าไม้ตายที่เหมือนกดสูตรโกงใส่ฉลามเลย เรียกว่า Tonic Immobility ชื่อเหมือนท่าในเกมเลย มันคืออะไรครับ มันคือจุดบอดของฉลามค่ะ ธรรมชาติสร้างมาแปลกมาก ถ้าฉลามถูกจับพลิกหงายท้องหรือ upside down มันจะช็อก กล้ามเนื้ออ่อนแรง เข้าสู่ภวังค์ขยับตัวไม่ได้ทันที เฮ้ย จริงดิ แค่จับหงายท้องเนี่ยนะ หมดกันภาพลักษณ์นักล่า เรื่องจริงค่ะ ออก้าฉลาดมาก มันจะพุ่งชนหรือทำให้น้ำกระเพื่อมจนฉลามเสียหลักพลิกคว่ำพอฉลามนิ่งปุ๊บ ออก้าก็จะจัดการเปิดจุดอ่อนค่ะ และที่พีคคือ พวกมันเลือกกินเฉพาะตับของฉลามเท่านั้น แล้วทิ้งซากที่เหลือไว้อย่างนั้นเลย เพราะตับฉลามคือแหล่งพลังงานชั้นยอดค่ะ ฟังแล้วขนลุก สรุปคือ ฉลามไม่ได้กลัวโลมาแบบขี้ขลาด แต่มันคือการคำนวณความเสี่ยงแบบมืออาชีพว่า ถ้าจะสู้กับฝูงที่เร็ว พล่อง ฉลาด และมีอาวุธชนจุดอ่อน มันเสี่ยงตายเกินไป สู้ถอยไปหาเหยื่อที่ง่ายกว่าดีกว่าใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ และนี่คือโลกแห่งความจริงใต้สมุทรที่พละกำลังอาจจะสำคัญ แต่สมองและทีมเวิร์กคือสิ่งที่ตัดสินว่าใครคือผู้รอดชีวิต เฉียบคม ใครที่ชอบฉายเดี่ยว ดูโลมาไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ